เบิดหัวใจสุดท้ายได้ความผิดหวังดีใจหลายที่อายบอกฮักอยากได้ยินอีกครั้งแต่บอกก่อนเด้อเพิ่งเจอความผิดหวังยังบอกกล้ามีภัยเจ็บหลายใจอ่อนแอแพ้คนที่เว้าคืออายน้องเคยผ่านมือชายย่านรับบ่ได้อายสิถือเป็นสิ่งของถูกมองว่าน้องบ่มีค่าทิ่มไปทิ่มมาเปลี่ยนมือมีผัวมาหลายคนจนให้บ้านเขาลือคือผู้หญิงหลายใจบอกน้องแน่หากแค่มีบอกหรือต้องรอต่อไปน้องยานอยู่แม่ยานแผลใบยานหัวใจด้านชาจริงสักใดที่บอกกันหรือเพียงหลอกฝันแล้วจากลาใส่น้องแดงอายจ้าให้เห็นค่าผู้หญิงหลายมือเป็นสิ่งของถูกมองว่าน้องบ่มีค่าทิ่มไปทิ่มมาเปลี่ยนมือมีผัวมาหลายคนจนให้บ้านเขาเลยคือผู้หญิงหลายใจบอกน้องแน่หากแท้มีบอกเขาได้หรือต้องรอต่อไปน้องยานอยู่แม่ยานแผลไหมยานหัวใจด้านชาสิ่งสำใดที่บอกกันหรือเพียงหลอกฝันแล้วจากลาใส่น้องแดงอายจ้าให้เห็นค่าผู้หญิงหลายมือใส่น้องแดงอายจ้าโปรดเมตตาผู้หญิงหลายมือขอบคุณพี่ชาวสุดหล่อนะคะสวัสดีในวันนี้มาพักกันละกันนะขอบพระคุณค่ะ ก็เราผ่านไปนะครับจากนั้น